นแป้งใช่ไหมคะโดนแป้งนะสนุกมากมายกันเลยนะคะรอบนี้ก็มารักษาแชมป์นะคะหนูก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ดูแล้ววันนั้นก็รู้สึกว่าหนูได้5ไลค์นะคะจากท่านคณะกรรมการนะรอบชิงก็วันนั้นก็ไม่ได้แชมป์กันไปนะคะแต่ก็เต็มที่แล้วนะคะสนุกกันนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องบุ๋มด้วยนะคะยังไงก็ยังร้องเพลงของพี่แคทธริยาเหมือนเดิมโดนแป้งหน้าขาวไหมคะหน้าขาวมากนะในรายการหนูบอกไว้แล้วว่าเวลาว่างหนูทำอะไรครับพี่สาวคะว่างๆเป็นอะไรนะว่างๆหนูบอกว่าว่างๆชอบเป็นนางฟ้าเป็นนางฟ้าเป็นยังไงนะวัยรุ่นด้านหลังงงนะว่ายังไงนะคะฮะหลับหน้าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะมีใครชอบเป็นนางฟ้าเหมือนหนูไหมคะเป็นนะคะมีสเต็ปไหมคะเวลาหลับหน้าเป็นยังไงคะ
มีเพลงของพี่หญิงมาด้วยนะหญิงลีค่ะเต้นได้ไหมคะได้นะคะได้มีทันไหมคะเตรียมไหมนะคะโอเคนะคะคงไม่กระเด็นลงไปนะ